กลับมาพบกับ Kids Cooking อีกครั้งค่ะวันนี้มีเมนูซูชิน่ารักมาฝากกันด้วยเมนูนี้นะคะสามารถใช้เป็นเมนูที่ฝึกทักษะการทำอาหารให้กับเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยไปทำซูชิแมวเหมียวพร้อมๆกันค่ะเราจะเริ่มจากทำไข่เจียวก่อนนะคะตีไข่แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะตีจนเข้ากันเลยนะเมื่อตีไข่และซอสปรุงรสเข้ากันดีแล้วนะคะก็นำลงทอดได้เลยค่ะทอดให้เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้พอไข่สุกนะคะเราก็ตักขึ้นใส่จานพักเอาไว้ค่ะแล้วก็เตรียมไปม้วนโรลกันได้เลยนำสาหร่ายวางบนจานค่ะเสร็จแล้วก็ตักข้าวนะคะวางลงบนสาหร่ายเกลี่ยให้เต็มแผ่นสาหร่ายเลยนะวางไข่เจียวที่เราเตรียมไว้ตามลงไปค่ะทีนี้ก็ม้วนเลยค่ะพยายามกดโรลนิดนึงนะโรลจะได้แน่นๆนะคะแล้วก็อยู่ตัวด้วยเสร็จนะคะตัดเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็ตกแต่งเป็นหน้าแมวเหมียวเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะครั้งหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะอย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ